สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปแล้วหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับขวดพลาสติกขวด 1.5 ลิตรนะครับผมเป็นขนาดใหญ่ครับจะนำตัวนี้มาใช้งานกันด้วยตัวเนื้อพลาสติกก็ยังดีอยู่นะครับผมสภาพยังดีอยู่ก็กลับมาใช้กันครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมมันเป็นมลภาวะของโลกนะครับเป็นขยะพลาสติกก็คือย่อยสลายยากมากก็นำมาช่วยกันคนละไม้คนละมือครับลดขั้นตอนการทิ้งไปได้ก็คนละไม้คนละมือครับโอเคครับตามชมนะครับจากขวดพลาสติกครับผม